รงนี้จะเป็นบริเวณสามเหลี่ยมทองคำครับตรงนี้จะเป็นแม่น้ำลวกนะน้ำลวกที่ยื่นมานี่เป็นประเทศพม่าครับเนี่ยตรงนี้นะอันนี้เป็นบริเวณสามเหลี่ยมทองคำครับตรงนี้ก็จะเป็นประเทศลาวครับโหน้ำหนักนะครับปีนี้บริเวณสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายน้ำท่วมครับ